โอ้โหแกเต็มยศเชียวนะทั้งแมสทั้งร่มฝนก็ไม่ได้ตกจะกางร่มทำไมเนี่ยเวอร์ไปไหมเฮ้ยไม่เวอร์นะแกรู้ไหมว่าร่มช่วยกันฝุ่นได้จริงนะหน้ากากอย่างเดียวไม่พอหรอกป้องกันไว้ก่อนฝุ่น PM ที่มันลอยอยู่เนี่ยถึงจะเล็กแต่ในวันที่ลมสงบแบบนี้มันร่วงลงมาเกาะบนผมบนเสื้อผ้าเราได้นะร่มเป็นเหมือนหลังคาพกพาที่ป้องกันไม่ให้ฝุ่นตกลงบนหัวเราตรงๆไงลดทั้งฝุ่นที่เกาะผมลดทั้งสิวที่ขึ้นหน้าจากการสัมผัสฝุ่นด้วยนะโอ้โหไม่เวอร์แล้วก็ได้แกว่าแต่ร่มแกซื้อมาจากไหนหรอสวยแถมมีประโยชน์ขนาดนี้หาซื้อง่ายๆเลยแกทั้งที่ Top Dairy และ Family Mart ทุกสาขาเลยนะป่ะเดี๋ยวฉันพาไปซื้อร่ม New Fly ปกป้องคุณจากทุกมลภาวะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Top Dairy และ Family ทุกสาขา